ไอ้หลังนี่นะปั๊บพอไหมดูอกซ้ายเอาเดี๋ยวไปหางเราเห็นเราเล่นต้องจริงมันมีหอดพวกขี้ได้เบิ่งมองขี้ไหนยกไปที่เบ็ดจะละโอเคไหนปวดแผลนะเฮ้ยนี่มือท่านพอไหมใช่ปะล่องจะเรียกพื้นดูไปหาได้ดีหาได้พอดีออกก็ได้ออกหัวพอดีแล้วก่อนพอดีเอาปูนเขามาห้องอันนี้เนี่ยน่ะปูนที่ต้นต่ำป่ะครับมันก็คือปูนครับเอาปูนมาใช้ได้นะครับก็เลือกปูนมาใช้นะผมจะยกไปไหนเราตอนนั้นไม่ขุดดินไม่ขุดหลุมเลยเหรอฝั่งนู้นนะไม่ครับผมจะเอาปูนโบกพับไปเลยครับโอเคไม่ให้มันถูกดินหินเลยเนี่ยเอาไปอยู่นะเอาเลยวัดเจ๊นะจะมีห้องเงินเนี่ยจะมีจำห้องทั้งสองทางเลยหรอค่อยเงินขนาดเราแย่งนี่เขาเลยย้ำรอตรงนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะได้วะเอาเลยวัดดีตั้งนิดนึงวะก็ดีอันนี้อีกนิดนึงก็ได้เนี่ยอีกข้างเนี้ยอันแรกที่คิงนั่นมันจะบางไปมันจะต่ำหน่อยเนี่ยให้ปูนหนาอีกหน่อยนึงลงเลยครับแวบว้าที่ทุกพอดีหมักสูงเขาอยู่หน่อยนึงของเขาตัวนี้เลยจริงเขาเนี่ยตัดใส่เลยคุณลุงซักครับเอาพี่ต่ำมาจริงป่ะวันนั่งครับเลยแบบนี้ไอ้เจ้าอ๋อช่างเทิดเดี๋ยวจะเซาเลยป่ะอีตรงกระบะปูนนะช่างเทิดเทปูนไปตรงนู้นเลยเดี๋ยวพี่จะเอาไอเนี้ยมานั่งไอเนี้ยเอามาไว้ตามตรงนี้เนี่ยช่างเทิดไปได้นะครับท่านมีแต่เอามาอีสอบหนึ่งปูนน่ะเหรอเพราะว่าจะได้ขยับเทออกมาต้องซื้อปูนอีกลูกนึงใช่ไหมอีกถุงนึงเพราะว่าเดี๋ยวเอาไอ้ไม้หินอ่อนมาวางด้วยไม้หินอ่อนมาวางด้วยนั่นจะได้ขยับได้